โอ้ยน้ำสดชื่นจังเลยวันนี้อากาศก็เย็นดีนะเฮ้ยเริ่มหนาวแล้วกูพอก่อนดีกว่าแต่เอ๊ะนั่นอะไรเนี่ยผ้าขนหนูฟลอริน่าโอ้ยได้ใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยก็ดีเหมือนกันแฮะแต่ใช้มาก็หลายปีแล้วไม่เคยสงสัยเลยว่าผ้าขนหนูมาได้ไงอ่ะเชื่อว่าผ้าขนหนูเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนใช้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่น้อยคนที่จะรู้นะครับว่ากรรมวิธีในการผลิตเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้พวกเราคีรติแก๊งจะพามาชมทุกกระบวนการการผลิตที่โรงงานผ้าขนหนูฟลอริน่าครับโอเควันนี้เราอยู่กับทีมงานแล้วก็พวกพี่ๆนะครับจากโรงงานนี่แหละคือเขาให้โอกาสพวกเรามาเยี่ยมโรงงานเขาเว้ยเป็นโรงงานที่ผลิตผ้าขนหนูแบบเยอะมากๆแล้วเราก็เลยจะมาดูกันว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรในการที่จะผลิตออกมาให้มันเป็นผ้าขนหนูผืนหนึ่งได้นะครับโอเคไปดูกันคือฝ้ายเนี่ยมาถึงโรงงานเนี่ยห้องนี้จะเป็นขั้นตอนแรกสุดเลยในการทำความสะอาดฝ้ายโดยใช้ลมเป่าเพื่อคัดแยกสิ่งสกปรกให้มันตกลงนะครับแล้วก็ได้ฝ้ายที่บริสุทธิ์ขึ้นเนี่ยขึ้นไปผ่านกระบวนการปั่นต่อไปครับผมจากดอกฝ้ายมันมาเป็นอย่างนี้ได้ไงอะจากดอกฝ้ายมันมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ต่างประเทศอ่ะเขาเอาฝ้ายที่เก็บออกมาแล้วก็ผ่านโปรเซสที่เรียกว่าจินนิ่งคือมันจะเป็นการแยกเมล็ดฝ้ายแล้วมันก็จะเหลือเป็นเส้นใยแบบนี้แล้วก็เอามาหั่นรวมกันเป็นก้อนป่ะใช่ครับเอามารวมกันเป็นก้อนแบบนี้เรียกว่าเป็นเบลผ่าออกมาปุ๊บเราก็จะเลเอาไว้ตรงนี้เครื่องเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนใบมีดที่เกี่ยวฝ้ายในโปรเซสนี้ก็จะทำความสะอาดในเบื้องต้นต้องมาดูที่เครื่องจักรนี้ราคาแพงไหมฮะอย่าไม่พูดเลยดีกว่าครับ คนดูอยากรู้ครับคนดูอยากรู้เบนซ์ 2,000 ยังซื้อไม่ได้อะเบนซ์ 2,000 ซื้อไม่ได้นะครับการเกี่ยวเนี่ยนะมันทำความสะอาดยังไงอะแค่เกี่ยวพอเวลาเราดึงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะแยกก่อนตอนที่มันอัดปุ๊บเนี่ยมันแน่นพอมันแน่นปุ๊บเนี่ยมันยังมีเศษเสี้ยวข้างในที่มันยังไม่สามารถบานออกมาได้เราก็ต้องทำการแยกให้เส้นใยเนี่ยมันกระจายออกตัวก่อนเพื่อให้เศษอะไรที่มันหนักๆหล่นลงไปใช่เป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นเฉยๆมันต้องทำหลายโปรเซสแผนกลงปั่นได้ปั่นได้ปะปั่นได้ใช่ไหมปั่นได้โอเค ต่อจากอันนี้จะเริ่มเสียงดังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียงดังไปอาจจะเก็บมาแค่ภาพเดี๋ยวเราไป voice over ต่ออีกทีนึงคือเสียงดังมากๆอ่ะแต่อยากให้ทุกคนเห็นจริงๆนะว่ามันเครื่องมันใหญ่มากอ่ะดูนะหลังจากที่ฝ้ายนะครับผ่านกระบวนการทำความสะอาดที่ห้อง Glow Room แล้วเนี่ยก็จะถูกดูดเข้ามาผ่านท่อขึ้นมายังโรงปั่นในส่วนนี้นะครับเครื่องจักรก็จะเริ่มกระบวนการจัดเรียงฝ้ายให้เป็นเส้นแล้วก็เอามารวมกันเป็นขดๆแบบนี้ซึ่งเราจะเรียกมันว่าสไลเวอร์ต่อมาเนี่ยเขาก็จะเอาสไลเวอร์มาทำความสะอาดแล้วก็คัดแยกอีกทีหนึ่งโดยผ่านกระบวนการหวีสางเส้นใยอีก1 รอบเพื่อกำจัดเส้นใยที่สั้นและไม่ได้มาตรฐานออกเพื่อที่ผ้าขนหนูฟลอริน่าจะได้ไม่มีขุยฝ้ายหรือขนติดตามตัวเวลาเช็ดตัวนั่นเองครับเดี๋ยวก่อนอย่างแรกที่ผมสังเกตเลยทำไมห้องนี้ติดแอร์เพราะว่าเรื่องของ moisture มีความสำคัญมากตอนปั่นเนี่ยถ้าเราจะ control RPM ให้มันสูงตลอดอุณหภูมิมันต้องไอ้นี่นิดนึงทำไมห้องนู้นไม่ติดอ่ะจริงๆมัน layout เนี่ยมันติดทั้งโฟนนะเว้ยช่วงนี้มันต้องประหยัดนิดนึงจริงๆปกติแล้วโรงงานเนี่ยติดแอร์หมดเลยห้องนี้คือห้องอะไรเหรอครับอันนี้คือ door frame เหมือนเดิมพี่โปรเซสเดิมเลยทำซ้ำอีกรอบนึงเพื่อคัดให้มันละเอียดกว่าเดิมอีกใช่ยังไม่โอ้โหอันนี้คือสไลเวอร์ที่ผ่านการคัดแยกเส้นยาวเรียบร้อยแล้วใช่เราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันหมุนตลอดเพื่อทำการบิดให้มันเป็นเกลียวเดี๋ยวผมขออธิบายที่ผมเข้าใจนะมันก็คือเอาไอ้เส้นใหญ่ที่ผ่านการคัดมาแล้วเนี่ยครับมาปั่นให้มันกลายเป็นเส้นเล็กเพื่อจะเข้าไอ้แกนได้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าหลังจากเราได้แกนได้นะเขาไปทำอะไรต่อสิ่งนี้นะครับคือหุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่นเว้ยดูด24 ชั่วโมงเพราะว่าเส้นได้ต้องสะอาดโอ้โหอยู่ข้างบนนั่นไงหุ่นยนต์แม่บ้านนะหุ่นยนต์แม่บ้านมองไปดิลองมองไปอ่ะโอ้โหมองไม่เห็นอ่ะมองไม่เห็นสุดอ่ะฟาร์มไก่ปะเนี่ยโอ
โอเคครับหลังจากที่เราปั่นให้มันกลายเป็นเส้นได้เล็กแล้วอ่ะมันก็จะวิ่งเข้าเครื่องนี้เพื่อเอาไปกอให้มันกลายเป็นได้ม้วนใหญ่ๆอย่างนี้แต่อันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์เลเซอร์ที่วัดขนาด โหละเอียดมาก ละเอียดมากถ้าเกิดสมมติว่ามันวัดปุ๊บอ่ะแล้วมันเจอจุดเล็กๆนิดนึงที่มันใหญ่ผิดปกติอ่ะเครื่องมันจะหยุดทำงานแล้วมันจะตัดไอ้ส่วนที่มันใหญ่อ่ะไปทิ้งแล้วพอตัดส่วนที่มันไม่เวิร์กไปทิ้งปุ๊บมันก็ออโต้ดึงแล้วก็ต่อได้ไปต่อเลย ต่อยังไงอะ ใช้ลมเป่าเข้าไปแล้วปัดได้ให้มันต่อกันเอง โอ้โห มันจะช่วยให้เส้นได้อะครับเรียบไม่มีรอยต่อ เพราะมันใช้ลมเป่าเหมือนกับเปิดใยเส้นออกมาแล้วก็เป่ามันเข้าไปใส่ ใช้ลมเป่าแล้วหมุนประมาณนั่นแหละพี่ครับเครื่องดูดฝุ่นมาครับพี่ เจ้าที่ เค มา รื่องดูดฝุ่นมาแล้วครับพี่ ตอนนี้เรามาอยู่กันกับที่โรงเคลือบแป้งก็คือว่าหลังจากไอ้ลูกเล็กๆเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะเขาก็เอามารวมกันกลายเป็นลูกใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวจะให้เห็นว่ามันใหญ่ขนาดไหน โอ้โห นี่นะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะเอามาลงแป้ง อ๋อโอ้โหคือผมอยากรู้ว่าทำไมต้องเคลือบแป้งด้วยครับ เมื่อกี้แอบไปถามมาแล้ว คือว่าเขาเอาเส้นได้เนี้ยลงไปเคลือบแป้งก่อน แป้งอะอยู่ในน้ำร้อน แล้วก็ขึ้นมาตากข้างบน อันนี้เป็นลูกกิ้งร้อนๆนะข้างบนอ่ะ เพื่อที่ทำให้เส้นได้ที่มันเปียกน้ำแป้งเมื่อกี้แห้ง สาเหตุที่ต้องเอาได้อะไปเคลือบแป้งก่อน เพราะว่าเพิ่มความลื่นเว้ย เวลาทอออกมาเป็นผ้า มันจะได้ไม่ขาด อ๋อ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แผนกทอครับ ไปเถอะตอนนี้คือเข้าสู่แผนกทอแล้วก็คือหลังจากที่เราได้มาเป็นบีมชุบแป้งแล้วเนี่ยเขาก็เอามา2บีมข้างล่างเนี่ยเอาไว้เป็นพื้นนะข้างบนเป็นขนรวมกันเลยเกิดเป็นผ้าขนหนู นี่ผ้าขนหนูเฮ้ย เนี่ เนี่ย ย มันเป็นผ้าขนหนูแล้วนะ ถ้าใครอยากได้ผ้าขนหนูผืนแบบหน้ากว้าง3 เมตรอ่ะ เอาไปทำไมอะ เครื่องเนี้ยมันทำงานเร็วมากเลยใช่ไหมเขาก็เลยไปเซตติ้งเครื่องว่าให้มันทำงานช้าๆเราจะได้ถ่ายทันคุณเคยเห็นแบบที่แม่บ้านเขาทำผ้าไหมไหมอันเนี้ยก็เป็นสปีดเร็วกว่าแม่บ้านนิดนึงอันนี้คือสปีดสโลว์นะฮะอยากให้คุณดูสปีดจริง ปั๊บรีบ เอ้ยเร็วเว้ยเร็วเว้ย การแข่งขันสูงแข่งไกลเครื่องข้าง ก็คือว่าเราสั่งงานคอมพิวเตอร์อ่ะให้มันดึงไอ้เชือกสีเหลืองสีส้มเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดเป็นลายไง ตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนดีไซน์ เปลี่ยนลายได้เลยทันทีครับตอนนี้เป็นรูปอันนี้นะไม่รู้รูปตัวอะไร แต่เดี๋ยวอันต่อไปจะไม่ใช่รูปเดิมละอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโคตรเจ๋งมีแค่7 ผืนบนโลกนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับการย้อมผ้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่อธิบายว่าทำงานยังไง เริ่มตั้งแต่เราเอาผ้าดิบที่ทอมาจากทางโรงทอครับไม่ว่าจะย้อมสีอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำให้ผ้ามันขาวก่อนโดยใช้วิธีการฟอกให้มันขาวพอขาวเสร็จแล้วเราถึงจะใส่สีเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ต้องทำให้ผ้าขาวก่อนครับ อ๋อนี่คือเพิ่งเสร็จเลยนี่เพิ่งย้อมเสร็จ นี่ครับกำลังจะลงมาเป็นผ้าสีเสร็จเลยครับ อันนี้คือสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีเขียวเข้มครับ ผมเห็นเป็นสีน้ำเงินนะพี่ ความเปียกครับมันจะดูยากหน่อย อ๋อเดี๋ยวต้องรอแห้งก่อน เครื่องย้อมผ้านี้นะครับทางฟลอริน่าเขาบอกมาว่าลดการใช้น้ำความร้อน และปริมาณการปล่อยของเสีย เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีนั่นเองครับ ถามว่าถ้าเป็นอย่างที่เป็นลายทออันนั้นจะคนละโปรเซสก็คือมันจะไม่ได้เป็นผ้าดิบแบบนี้นั่นคือต้องย้อมเส้นได้ก่อนเป็นสีแล้วถึงจะเอาไปทอครับ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วถ้าเกิดเราอยากได้ลายหลาย ๆ สีเนี่ยคือมันจะย้อมตั้งแต่เส้นได้เลย ใช่ครับย้อมที่เป็นเส้นได้เสร็จแล้วถึงจะเอาไปทอเราก็จะเล่นดีไซน์ได้ว่าเราอยากได้ลวดลายแบบไหนลายอะไร ก็หลังที่มันเปียกๆนะครับเขาก็จะเอาเข้ามาในกล่องเนี้ยกล่องนี้ก็จะมีตะข่ายเอาผ้าที่แบบย้อมเสร็จแล้วนะเข้ามาในตะข่ายนี้แล้วเข้าไปเครื่องนู้นเครื่องเนี้ยมันก็จะหมุนเร็วมากเลย อ๋อปั่นแห้ง ปั่นแห้งสลัดน้ำออกพอสลัดน้ำออกเสร็จปุ๊บเขาก็จะเข้าเครื่องนู้นเครื่องนี้จะเป็นเครื่องคลี่ผ้าให้มันตรงๆคลี่ผ้าแล้วเขาทำอะไรต่อฮะ ใช้ลมกับความร้อนในการกระพือไปกระพือมาให้มันฟูครับ อ๋อนี่ ใช้ลมตีมันให้มันสั่นแล้วก็กระพือแล้วมันก็จะมีทำให้ขนมันฟูขึ้นมาครับแต่ตอนนี้ลองจับดูกระจกได้ครับมันร้อนมันจะฟูประมาณ120 กูร้อนเลย หลังจากผ่านกระบวนการอบแห้งแล้วนะครับเขาก็จะนำผ้าที่ได้เนี่ยไปตัดแบ่งและเย็บขอบจนในที่สุดก็กลายมาเป็นผ้าขนหนูฟลอริน่านั่นเองครับ ต้องขอบคุณคุณบิ๊กนะครับวันนี้ที่ทำให้เรารู้เลยว่าตั้งแต่ได้ดิบจนมาเป็นผ้าขนหนู1 ผืนเนี่ยทำมาได้ยังไงครับคุณบิ๊กมีอะไรจะฝากบอกคนดูไหมฮะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่โรงงาน ก็หวังว่าข้อมูลที่ได้จะเป็นผลประโยชน์ให้ทุกท่านได้มีโอกาสเลือกซื้อผ้าขนหนูที่ถูกต้องตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะครับขอบคุณมากครับ ราชการ
ก่อนจากกันนี้ครับทางฟลอริน่าเขาฝากมาอย่างหนึ่งเขามีของอยากจะแจกแฟนของบอสกิรติทั้งหลายบุ้ม ถ้าคนหนูลายบอสกิรติ รู้ได้ไงอ่ะ เขาบอกมา มันเป็น limited edition ด้วยนะเขาบอกมาว่ามันคือ Sport Travel b o s กิรติสำหรับใครก็ได้ที่เหงื่อออกอะหรือว่าไปทำกิจกรรม outdoor อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณอยากจะใช้ผ้าที่มันซับกลิ่นได้เอ้ยเจ๋งว่ะข้างล่างแบบมีเขียนเต็มเลย บอสกิรติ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  เขาบอกมาว่ามันเป็นเทคโนโลยี Dio Fresh ก็คือแบบดูดกลิ่นได้ ถ้าเกิดใครที่อยากได้ผ้าขนหนูลายบอสกิรติแบบนี้ limited edition นะคือคุณหาซื้อไม่ได้นะครับอยากซื้อก็ซื้อไม่ได้วันนี้เขาทำมาให้เพื่อแจกแฟนคลับบอสกิรติไปเลย20 คนเท่านั้นนะครับกติกาง่ายๆก็แค่เข้าไปใน Facebook Page ของ Florina นะครับแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมตามนี้เลยประกาศผลรางวัลนะครับวันที่14ธันวาคมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ได้รับผ้าขนหนูนี้ไปแล้วกันก็จบเลยครับกับคลิปที่ผมพาทุกคนไปดูโรงงานผ้าขนหนูของ Florina นะครับเป็นไงชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าถ้าเกิดชอบนะครับขอเพียงแค่กดแชร์ Like Subscribe ไปดูโรงงานผ้าขนหนูที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากไปดูนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน